สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับเป็นแกลลอนเครื่องปรุงรสนะครับผมเป็นแกลลอนขนาด1ลิตรนะครับเป็นแกลลอนเล็กที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วหลังจากนั้นก็คือตัวพลาสติกยังมีเนื้อที่หนาพอที่จะเอามาใช้งานได้อีกนะครับกลับมารีไซเคิลกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับ